สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นซองใส่ทิชชู่เปียกนะครับซึ่งเราใช้ข้างในหมดแล้วจะนำตัวฝาท็อปตัวพลาสติกเนี้ยนำมาใช้งานกันครับจะใช้ในงานกล่องไฟนะครับเซฟตี้นะครับเด็กจะได้ไม่เอามือไปแหยกนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากซองทิชชู่เปียกครับ